ณบนห้างไม้กลางป่าทึบในคืนเดือนมืดที่ไร้แสงจันทร์พลานแมนพลานป่าต่างถิ่นผู้ถูกชาวบ้านว่าจ้างให้มากำราบเสือสมิงที่ออกอาละวาดกำลังนั่งนิ่งลาวเงาไม้ในมือกำปืนลูกซองเอาไว้แนบอกแน่นส่วนเบื้องล่างของห้างก็คือซากลูกกวางที่เขาจงใจวางทิ้งไว้เพื่อเป็นเหยื่อล่อทันใดนั้นเสียงฝีเท้าหนักหน่วงก็ดังขึ้นรอบๆห้างพลานแมนจึงรีบยกปืนขึ้นเล็งแต่สิ่งที่ปรากฏนั้นกลับไม่ใช่เสือสมิงหากแต่เป็นหมีป่าตัวมหึมากำลังยืนขู่คำรามอยู่และในวินาทีนั้นเองก็มีเสียงกรีดร้องของหญิงสาวดังทะลุความเงียบขึ้นมาจากความมืดพลานแมนจึงไม่หลีรอเขาลั่นไกทันทีเสียงปืนดังสนั่นปลิดชีพมีใหญ่ให้ล้มฟาดลงกับพื้นในชั่วพริบตาทว่าในขณะเดียวกันหญิงสาวผู้เปล่งเสียงร้องก็ล้มสุดลงหมดสติท่ามกลางเงามืดของป่าด้วยเช่นเดียวกันอะไรกันวะเนี่ยอยู่ดีๆทำไมถึงมีผู้หญิงโผล่มาในป่ากลางดึกแบบนี้จะไม่ช่วยก็ไม่ได้เฮ้ยวันซวยอะไรของข้าวะเนี่ยแต่ถึงอย่างไรพลานแมนก็ไม่อาจละเลยกฎของป่ากฎเหล็กที่ห้ามผู้ใดก้าวลงจากห้างกลางค่ำคืนอันมืดมิดหากไม่ใช่ด้วยความจำเป็นสุดชีวิตเขาหยุดนิ่งสูดลมหายใจลึกก่อนไล่เวทคุ้มครองตัวเองเปลวไฟจากคาถาส่องวาบเล็กน้อยดูทิ้งห้อยก่อนดับหายไปในร่างของตนเมื่อพลานแมนลงไปที่ด้านล่างก็ได้เห็นใบหน้าอันสาสวยของหญิงสาวที่นอนแน่นิ่งเครื่องแต่งกายเก่าๆแบบชาวป่าบ่งบอกว่าเธอไม่ใช่คนต่างถิ่นพลานแมนจึงก่อกองไฟขึ้นเพื่อป้องกันสัตว์ร้ายที่จะเข้ามาก่อนที่จะนั่งลงเฝ้าอยู่ข้างกองไฟนั้นราวกับนักรบยืนยามในสมรภูมิข้ารู้ว่าเจ้าตื่นแล้วไม่ต้องแกล้งลับหรอกไว้ใจได้ข้าไม่ทำอะไรเจ้าหรอกว่าแต่เจ้าเป็นใครทำไมถึงมาอยู่ในป่ากลางดึกแบบนี้หญิงสาวค่อยๆลืมตาขึ้นแต่ดวงตายังเต็มไปด้วยความหวาดกลัวพร้อมกับเอ่ยปากตอบพลานแมนไปว่าฉันชื่อปรางจ้ะอยู่หมู่บ้านไม่ไกลจากที่นี่หรอกจ้ะพอดีเข้ามาหาของป่าแต่กลับไปเจอหมีเข้าจนเกือบเอาชีวิตไม่รอดพี่พรานช่วยไปส่งฉันที่บ้านได้ไหมจ๊ะย่อมได้แต่รอให้เช้าก่อนนะเดินทางกลางคืนมันอันตรายไปตอนนี้เลยได้ไหมจ๊ะยายฉันนอนป่วยอยู่ที่บ้านคนเดียวถ้าฉันไม่รีบกลับไปกลัวท่านจะเป็นห่วงน้ำเสียงที่อ้อนวอนฟังดูจริงใจแต่ทว่าแววตาของแววในเงาไฟนั้นกลับทำให้พลานแมนรู้สึกเย็นสันหลังวูบขึ้นมาอย่างประหลาดเขาถอนหายใจยาวสุดท้ายก็จำเป็นต้องพยักหน้ารับอย่างเสียไม่ได้แล้วพลานแมนก็ลุกขึ้นพาหญิงสาวออกเดินสู่ความมืดแห่งป่ากลางดึกด้วยความจำใจพลานแมนก้าวเดินนำหน้าท่ามกลางป่ามืดเสียงฝีเท้าของเขาแนบกับพื้นดินอย่างระมัดระวังแต่พลานแมนก็คอยเหลือบมองหญิงสาวที่เดินตามมาตลอดเวลาด้วยความระแวงสงสัยไม่นานนักเขาก็สังเกตเห็นประกายแสงสลัวจากตะเกียงภายใต้แสงสลัวนั้นมีกรดของพระธุดงค์กลางอยู่ภายในกรดมีพระรูปหนึ่งนั่งขัดสมาธิภาวนาอยู่นั่นพระธุดงค์เราเข้าไปกราบกันดีกว่าเพื่อท่านจะให้ของดีกับพวกเราพี่แมนอย่าไปยุ่งกับพระรูปนั้นเลยจ้ะรีบพาฉันกลับบ้านเถอะนะฉันกลัวพระปลางจะพูดจริงหรือพูดเล่นจริงค่ะฉันกลัวไม่รู้ทำไมฉันแค่รู้สึกไม่อยากเข้าใกล้ท่านเลยแต่ทันใดนั้นพระธุดงค์ลืมตาขึ้นสายตาอันคมกริบล้าวคมมีดหันมาจ้องตรงไปยังหญิงสาวแววตานั้นดำลึกและว่างเปล่าเหมือนสามารถมองทะลุผ่านล่างและความลับที่เธอปิดซ่อนเอาไว้อยู่ทั้งหมดแล้วพระธุดงค์ก็เดินออกมานอกกรดพร้อมกับชี้มือมาที่หญิงสาวโยมเปิดเผยร่างจริงมาเถอะอาตมาเห็นหมดแล้วว่าโยมน่ะคือเสือสมิงพระ
านแมนได้ยินดังนั้นก็ตกใจรีบหันไปมองพลางที่อยู่ด้านหลังแล้วก็พิจารณาไล่ตั้งแต่หัวจดถึงปลายเท้าก็ไม่พบสิ่งปกติใดๆจึงหันกลับไปทางพระธุดงค์แล้วก็พูดว่าท่านคงเข้าใจผิดกระมังนางเป็นหญิงสาวเอวบางล่างน้อยจะเป็นเสือสมิงไปได้อย่างไรโยมเชื่ออาตมาดีกว่าแค่ชายตามองอาตมาก็เห็นไปถึงเนื้อในของมันแล้วถ้าไม่เชื่ออาตมาจะเผยธาตุแท้ของมันให้โยมพลานดูทันใดนั้นพระธุดงค์เปล่งเสียงท่องคาถาเป็นภาษาเขมรเสียงนั้นก้องต่ำล้าวกับไม่ใช่เสียงของมนุษย์ทำให้บรรยากาศรอบด้านพลันอึมครึมหนาวเย็นผิดธรรมชาติความกดดันแผ่ซ่านไปทั่วป่าทำเอาพลานแมนถึงกับตัวแข็งทื่อยืนนึ่งราวกับถูกตรึงไว้กับพื้นส่วนปลางนั้นก็หน้าซีดเผือกก่อนที่เธอจะซุดวบลงนั่งกับพื้นอย่าทำอะไรฉันเลยจ้ะฉันกลัวแล้วเพียงชั่วพลิบตาพระธุดงค์รูปนั้นยกมือขึ้นโบกเบาๆแต่กลับทรงอำนาจยิ่งนักเสียงคาถาที่ท่องอยู่ไม่ขาดสายกลายเป็นแรงสะท้อนกล้องก่อนจะรวมตัวกันแน่นข้นกลายเป็นก้อนพลังไฟสีแดงคล้ำแล้วกับเปลวเพลิงจากนรกทันใดนั้นมันก็พุ่งตรงไปยังร่างของปลางที่นั่งสุดอยู่เสียงปืนของพลานแมนแผดก้องสถานลูกกระสุนวิ่งผ่านปลายกระบอกที่ถูกผูกพันไว้ด้วยผ้ายันมันพุ่งฉิวแหวกอากาศไปปะทะกับลูกไฟสีแดงที่พระธุดงค์ไล่ขึ้นเปลวไฟแตกกระจายแผดเผากลายเป็นควันดำลอยกลุ่นไปทั่วปลางที่นั่งตัวสั่นอยู่กับพื้นแทบไม่เชื่อสายตาว่าตนเองจะรอดมาได้เพราะกระสุนเพียงนัดเดียวของพลานแมนโยมมาขวางอาตมาทำไมรู้หรือไม่ว่าเสือสมิงน่ะมันเป็นตัวอันตรายเป็นอสูรกายของป่าขืนปล่อยเอาไว้มันก็หลังแต่จะสร้างปัญหาให้กับชาวบ้านข้าว่าท่านใจเย็นก่อนดีกว่าถึงแม้นางจะเป็นเสือสมิงจริงแต่จากประสบการณ์ที่ข้าอยู่ในป่ามานานกลิ่นอายของมันข้ายังสัมผัสไม่ได้เลยสักนิดพระธุดงค์นิ่งไปเพียงครู่ก่อนที่ริมฝีปากอันแห้งผากจะคลี่ยิ้มที่แฝงความเย้ยหยันออกมาโยมยังไม่รู้เสือสมิงนั้นแสนเจ้าเล่ห์มันพลางตาให้ดูเป็นหญิงบอบบางได้แต่เนื้อแท้ของมันน่ะคือสัตว์ร้ายสิ้นเสียงนั้นพระธุดงค์ก้าวเข้ามาช้าๆแต่ทุกย่างก้าวกลับเหมือนภูเขาถาโถมลงความกดดันบีบคั้นจนพลานแมนต้องรีบยกปืนขึ้นมาอีกครั้งลมหายใจหอบทีร่างกายสั่นระลิกแต่กระนั้นก็ยังคงฝืนยิงออกไปทว่ากระสุนนั้นกลับไม่สามารถยิงออกแล้วกับปืนทั้งกระบอกถูกสะกดไว้ด้วยมนตราลึกลับทำไมจู่ๆปืนก็ขัดลำกล้องพระธุดงค์ยกมือขึ้นอีกครั้งเปลวเพลิงเริ่มก่อตัวขึ้นใหม่คราวนี้รุนแรงกว่าครั้งก่อนเสียงแผ่วต่ำของคาถายังคงดังก้องในความมืดแต่คราวนี้เป้าหมายของมนต์คาถานั้นกลับเป็นพลานแมนที่กำลังยืนอย่างสิ้นหวังหยุดข้ายอมรับแล้วปล่อยพรานผู้นี้ไปเถอะทันใดนั้นลายพลาดก่อนปรากฏขึ้นตามแนวแขนขาในตาเปลี่ยนเป็นสีเหลืองอำพันวาววับดวงหน้าสวยงามค่อยๆกลายเป็นเขาของเสือสมิงสาวผู้ดุดันปลางเป็นเสือสมิงจริงๆด้วย ในที่สุดเจ้าก็ยอมรับแต่ขอโทษนะคาถาที่ไล่ออกไปแล้วน่ะจะเอากลับคืนมานั้นน่ะมันทำไม่ได้ลูกเพลิงอาถรรพ์พุ่งเข้าหาพลานแมนด้วยความรวดเร็วสมิงสาวรีบโผล่เข้าขวางระหว่างพลานกับเปลวเพลิงนั้นเธอใช้กรงเล็บฟาดลงไปเต็มแรงจนลูกเพลิงนั้นระเบิดออกแต่สมิงสาวก็กระเด็นไปด้วยเช่นเดียวกันจะทำลายอาคมของอาตมานะมันไม่ง่ายหรอกส่งหัวใจของเจ้ามาให้อาตมาฉันซะดีๆขอเพียงอาตมาได้ฉันหัวใจเสือสมิงอีกเพียงดวงเดียวตบะของอาตมานั้นก็จะไม่มีวันเสื่อมที่ผ่านมาข้าเห็นแก่ผ้าเหลืองหรอกแต่ถ้าท่านถึงขนาดจะฆ่าคนย่อมไม่ใช่พระสงฆ์แล้วมาเข้ามาแค่น
ายพรานต่ำต้อยกล้าดีอย่างไรถึงคิดมาท้าทายอาตมา แต่เอาเถอะเดี๋ยวอาตมาจะสวดกุศลาให้ซองน่ะไม่ต้องถวายให้อาตมาก็ได้นะจงรับนี่ไปเมื่อพระธุดงค์เอ่ยวาจาจบสิ่งที่เกิดขึ้นกลับเหนือความคาดหมายเพียงแค่ท่านโบกมือเบาๆทว่ากลับขายสะบัดพลังอำนาจอันลี้ลับออกมาทันใดนั้นลมพายุก็โหมกระหน่ำอย่างรุนแรงฟ้าผ่าลงมาเสียงดังแม้ไม่มีฝนเสียงกิ่งไม้หักสะท้อนก้องไปทั่วผืนป่าจนพลานแมนกับสมิงสาวแทบทรงตัวยืนไม่อยู่ปลางเจ้าเป็นอะไรไหมรีบมาหลบหลังข้าก่อนลมพายุโหมกระหน่ำไม่ขาดสายทันใดนั้นก็มีร่างของพระธุดงค์ชราผู้หนึ่งก้าวออกมาจากแนวป่ารอบกายของท่านนั้นแผ่รัศมีสว่างดังเปลวประทีปกลางราตรีหยุดเถิดท่านกำลังทำให้ผ้าเหลืองหม่นหมองเสียงของพระชราทุ้มสงบแต่กลับแฝงไปด้วยอำนาจเกินยังรัศมีแห่งธรรมแผ่กว้างออกมารอบกายของท่านประหนึ่งแสงสุริยันยามอรุณรุ่งทำให้เงาดำแห่งอวิชชาและตบะอาถรรพ์ของพระธุดงค์ผู้หลงผิดถูกกลืนหายไปจนสิ้นตบะที่ท่านฝึกมาหาใช่สิ่งที่พระสงฆ์สาวกควรปฏิบัติไหมท่านควรละทิ้งมันไปเสียแล้วกลับไปสู่หนทางที่พระพุทธองค์ทรงบัญญัติเอาไว้มันก็ยังไม่สายน้อยแค่ทำแสงหิ่งห้อยออกมารอบกายได้นิดหน่อยทำเป็นมาสั่งสอนข้าหลีกไปพ้นทางข้าซะพระธุดงค์โบกมืออีกครั้งก็ปรากฏลูกเพลิงบรรลัยกันขึ้นมาไฟนั้นถูกอัดแน่นไปด้วยตบะอาถรรพ์นั้นแรงกล้าพร้อมกับลอยไปกระแทกกับร่างของพระธุดงค์ชราลูกนั้นแต่ทว่าเมื่อลูกไฟลอยเข้าไปกลับกระเด็นสะท้อนออกมามากกว่าเดิมด้วยความเร็วเป็นร้อยเท่าพันทวีเฮ้ยคุณใส่ตีกลับไฟคุณใสที่เขาก่อตัวขึ้นด้วยอวิชชากลับวกคืนนั้นกลับมาเผาผลาญกายตนเองเปลวเพลิงนั้นร้อนแรงราวจะล้อมละลายเลือดเนื้อแต่ถึงกระนั้นก็ยังไม่อาจเทียบเท่ากับไฟในขุมนรกที่กำลังรอคอยชุดกระชากวิญญาณอันเศร้าหมองของพระผู้หลงผิดให้จมดิ่งไปชั่วกาลปวสานและแล้วในที่สุดความสงบก็กลับคืนสู่พื้นป่าอีกครั้งโยมอาตมาขจัดทุกข์ภัยภายนอกให้แล้วส่วนที่เหลือคือความทุกข์และอวิชชาในใจของพวกโยมซึ่งโยมทั้งสองจะต้องขจัดมันด้วยตนเองส่วนวิธีนั้นพระพุทธองค์ทรงแสดงเอาไว้อย่างแยบยลแล้วทั้งสองก้มกราบพระธุดงค์ชราพร้อมด้วยใจศรัทธาจากนั้นก็นั่งฟังธรรมอันปราณีตจนซึมซาบเข้าสู่ดวงจิตทำให้อวิชชาที่เคยมีนั้นค่อยๆ คลายลงดุจหมอกบางที่ถูกแสงอรุณส่องทะลุนับแต่นั้นพลานแมนก็ตัดใจทิ้งทางโลกหันเข้าสู่ป่าใหญ่แสวงหามรรคาและความสงบในธรรมส่วนปลางสมิงสาวก็ซ่อนเล้นกายอยู่ในเงามืดของป่าคอยเป็นผู้พิทักษ์ดูแลชาวบ้านและผู้แสวงธรรมทั้งหลายและเรื่องราวของพลานผู้ล่าทางโลกกับสมิงสาวผู้พิทักษ์ก็ถูกเล่าขานต่อเป็นตำนานเงียบๆในหมู่บ้านตลาดนานเท่านาน